จบแล้วที่ไม่หยุดฝันรอเกิดนิรันดร์ฉันโลกด้วยพลังที่ภาคภูมิสัญลักษณ์แห่งความฝันว่าใกล้ชิดชายประกายของไทยนิรันดสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางต่างๆนี้ช่องทางทีวีได้แก่ช่องช่อง3 HD ช่องไทยรัฐทีวี32หรือช่องทางเฟซบุ๊กไลฟ์ที่เพจไอคอนสยามแฟชั่นสยามเพจไทยรัฐออนไลน์เพจข่าวสดหรือช่องทางทูไอวีช่องไอวีสเตชันตั้งแต่เวลา 23:30 นาทีไอคอนสยามขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะทุกท่านและขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีต่อไปปีต่อไปและพบกันใหม่ในปีหน้า